กล่าวหาผมหรือผมเกี่ยวข้องกับกลุ่มธุรกิจจีนสีเทานะมีข่าวตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมีการออกหมายจับใหญ่จับผมมั้งก็พูดเขาก็มีการพูดว่าเป็นผมเลยล่ะแต่น่าเชื่อว่าพอหลังจากเขาพออาจจะมีข้อมูลภายในพอบอกว่าไม่ใช่เป็นผมก็พูดไปอีกอย่างแล้วบอกโอ้ยผมเล็กนิดเดียวจะไปถ้าจะจับใหญ่ไม่ใช่ผมแล้วแต่ที่แล้วประโคมใหญ่เลยว่าจะจับใหญ่คือจะจับตัวผมวันนี้เขาก็แบบนี้นะคนเรามันเขาก็เลอะเลือนไปเรื่อยนะเช้าสายบ่ายเย็นพูดมันไม่ได้ตรงกันเป็นสาระนี้ในเมื่อผมมาวันนี้แล้วผมเองเนี่ยผมก็จะบอกวันที่ถือมาวันก่อนก็แสดงให้ดูแล้วที่ถือมาก็คือหนังสือเดินทางของผมพาสปอร์ตผมเองเนี่ยก็ไปที่ลาวมานะก็เดี๋ยวตรวจสอบแล้วกันเนี่ยก็มีนี่เล่มของผมมาให้ดูก่อนเดี๋ยวจะหาว่าพาสปอร์ตคนอื่นมานี่หนังสือเดินทางผมแน่นอนที่ใช้อยู่ณปัจจุบันเล่มนี้นะครับและนี่คือการเดินทางออกนอกประเทศของผมเมื่อมีตาจ็อบถูกต้องวันที่8ที่9ที่10ก็คือเดินทางไปที่สปป.ลาวเนี่ยครับเนี่ยนะก็คือเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาวันนี้คือเป็นไปได้เนี่ยผมก็บอกว่าเอาเพื่อให้ทุกคนสบายใจผมอย่างคนอย่างผมก็มั่นใจว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องในเรื่องของการกระทำผิดบุคคลเหล่านั้นผมจะเอาพาสปอร์ตมาฝากไว้ที่ผบ.ตร.เลยท่านไม่รับฝากไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปฝากไว้ที่ผู้กำกับสน.ปทุมวันนะเมื่อพ้นสัปดาห์นี้หรือกระทั่งมีการออกหมายจับที่บอกว่าตอนนี้ผมเล็กๆแล้วจะไปจับใหญ่กว่านั้นใหญ่กว่าผมก็ดีนะถ้าจับกลุ่มให้ถึงตัวการใหญ่ผมจะรอด้วยว่าการดำเนินการของเจ้าหน้าที่รัฐนะวันนี้กับฝ่ายการเมืองใครอยู่เหนือมากกว่าใครวันนี้เป็นบทพิสูจน์ทำไมถึงคิดว่าตำรวจเขาจะออกหมายจับเราครับท่านก็มีคนที่แหมชงสังคมนะพูดเหมือนตัวเองทำสำนวนการสอบสวนเองก็เขาเป็นคนเอาเรื่องนี้ออกมาเปิดเผยนี่เขามีความดีความชอบเขาก็ผมบอกก็ไปให้สุดซอยเหมือนผมเดี๋ยวผมก็จะดำเนินคดีในคดีความผิดที่ผมพบเห็นอย่างที่โรงแรมที่เกิดเหตุผมก็จะไปให้สุดซอยเหมือนกันต่างคนต่างไปให้สุดทางและเรื่องมาพาดพิงถึงผมไอ้พวกเฉียดเนี่ยนะซ้อนท้ายกันเยอะแล้วพูดชื่อมาเลยอย่ามาใช้เหลี่ยมทางกฎหมายเฉียดไปเฉียดมาเอาพูดมาตรงๆเลยไอ้อย่างถ้าพูดมาแล้วเนี่ยผมดำเนินคดีแน่นอนตอนนี้มันก็เป็นคดีร่วม10คดีที่มาพูดถึงผมแล้วมีพยานหลักฐานแต่อย่ามาใช้เทคนิคทางกฎหมายมาคนนั้นคนนี้เอาเต็มกันดีกว่านะแต่ไอ้เรื่องไปพูดจาทะเลาะกันชกกันอันนั้นมันดราม่าไปเปล่านะอย่างนั้นไม่เอาไม่เกิดประโยชน์แต่ว่าถ้าคุณพูดถึงผมพาดพิงกล่าวหาบ้านเมืองกฎหมายมีผมก็สู้มาตลอดผมนักสู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นพวกคุณก็อย่าหลบถ้าคุณมั่นใจจริงภารกิจวันนี้หลังจากผมพบผบ.ตร.วันนี้ผมนำเอกสารมาด้วยนะ3กระเป๋าไม่ได้มาแบบปากเปล่าเหมือนใครบางคนถ้าหากเขาให้ผมได้ร่วมทำงานนะหมายถึงให้ข้อมูลเหมือนหลายคดีเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่เลี่ยงที่จะไม่ให้ผมเข้าไปมีส่วนร่วมในคดีแล้วก็รู้ไงว่าผมเนี่ยมันคดีเนี่ยถ้าผมจะเข้าไปร่วมเนี่ยผ่านมาเลยตั้งแต่คดีแตงโมนะหรือคดีไอ้นายสมชายไอ้หลงจู้ระยองไม่เอาผมเข้าไปในสำนวนแล้วเป็นไงผลคดีศาลยกฟ้องนี่หลงจู้นายสมชายประกันตัวมาตั้งแต่8เมษายน65รู้ไหมก็รู้กันอยู่แต่ไอ้น้องผมไอ้โป้ทุกวันนี้ก็ยังประกันไม่ได้ไม่รู้มีใครไปก้าวก่ายกระบวนการยุติธรรมถึงขั้นพูดว่านี่อำนาจรัฐสั่งไม่ให้ประกันตัวผมก็มันความแตกต่างในคดีมันเห็นถูกไหมอย่างวันนี้ถ้าคุณเต็มใจนะให้ผมเข้าร่วมในเป็นส่วนหนึ่งในคดีผมว่าผมยืนยันได้นะคดีเนี่ยจะไปถึงที่สุด
แต่ถ้าหากพวกคุณก็คือถ้าผมเข้าไปยุ่งเกี่ยวในผมไปในฐานะพยานนะแล้วเป็นข้อมูลสำคัญแน่นอนผมคงไม่มาเอาข้อมูลปากเปล่าพ่นน้ำลายไปวันๆไม่ใช่ แต่พอผมเข้าไปยุ่งเกี่ยวในคดีมันจะเบี่ยงเบนไม่ได้ไงมันจะวิ่งเต้นไม่ได้นี่คือเหตุนี่เป็นประเด็นที่เอาผมเข้าไปในสำนวนแล้วเดี๋ยวดึงไม่ออก ข้อมูลที่คุณสันทนะว่าพร้อมจะให้กับตำรวจเป็นข้อมูลส่วนไหนเกี่ยวข้องกับใครบ้างเรื่องนี้ที่ผมพูดมามันเริ่มต้นตั้งแต่กลุ่มคนจีนสีเทานะอันเดียวผมเนี่ยยืนยันชัดเจนฮะผมไปดูไหมเจอพบรู้จักแต่ละคนมันจะเป็นประโยชน์ไหมเพียงแต่ว่าถ้าผมเป็นปั๊บไปเข้าไปคุณก็ไปดูสิถ้าผมไปพูดแล้วเหนือผมเอาความจริงมาพูดให้คุณจะได้มีน้ำหนักในการพิจารณาว่ามันเพียงพอไหมจะดำเนินการกับเขาแล้วอย่าไปกลั่นแกล้งเขาใครผิดผมไม่ว่าอย่างไอ้เอี๋ยวพัทยาวันนี้เดี๋ยวพิสูจน์กันไม่ต้องมาอ้ามอึ้งมีเดี๋ยวจะมีข่าวตำรวจใหญ่อะไรก็ถ้าคุณตรวจสอบพบเพราะเรื่องนี้คนที่เกี่ยวข้องกับไอ้เอี๋ยวเนี่ยก็คือในส่วนผมขอมีความเห็นว่าผมเชื่อว่าอย่างไอ้เอี๋ยวกลับมาเปิดขับวันใหม่ได้ทั้งที่คราวที่แล้วเนี่ยผมก็จี้ชี้แต่อยู่ข้างหลังให้จับกลุ่มดำเนินคดียาเสพติดคดีฟอกเงินอยู่ๆมันออกโผล่หน้ามาที่ขับวันอีกผมว่าเรื่องนี้ถ้าไม่ใช่ระดับผู้บังคับการจังหวัดชลบุรีจะออกมาได้ไหมงั้นไม่ต้องไปอ้ามอึ้งแต่มาวัดกันระหว่างฝ่ายการเมืองกับข้าราชการประจำใครก็รู้ว่าผู้ว่าการจังหวัดชลบุรีคนนี้มาสายไหนตั๋วใครความจริงตั๋วรมต.ใครนายอะไรพื้นที่จังหวัดชลบุรีจะบอกว่าผมหมิ่นประมาทหรือเปล่าก็แล้วแต่แล้วกันถูกไหมคุณเป็นรัฐมนตรีฐานเสียงคุณจังหวัดชลบุรีคุณจังหวัดชลบุรีก็มาจากสายการเมืองคนนี้แล้วจะกล้าย้ายไหมจะทำอะไรเขาไหมก็แล้วแต่เดี๋ยวพวกคุณก็ดูนะอันนี้ก็จะใหญ่ระดับไหนผมไม่รู้ถูกไหมแต่ถ้ากลับมาในเรื่องกลุ่มทุนจีนสีเทาถ้าใหญ่จริงก็เอาถูกไหมก็ดูที่วันนี้รองนายกประวิตรก็มาไปดูแล้วกันไปถามแล้วกันว่าถ้าคุณขอให้คุณใหญ่จริงๆทำกันให้ได้ผมก็เป็นผู้ชมแต่ข้อมูลในสำนวนการสอบสวนเนี่ยมีผมเข้าไปบ้างสิว่าให้ผมพูดทุกวันไม่เคยเชิญผมเข้าไปวันนี้ผมก็หอบมาให้เองนะครับข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันจะเป็นผลดีกับตัวของกลุ่มจีนหรือว่าเป็นผลเสียกับกลุ่มจีนมันมีทั้งบวกและลบมันมีทั้งสองด้านนะเรื่องไหนจริงคุณก็ไปตรวจสอบนะเพราะผมตรวจสอบเชิงลึกจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นระบบราชการผมตรวจสอบด้วยคำพูดด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวก็สอบถามเขาแต่ในเชิงลึกถ้าคุณปรากฏธุรกรรมการเงินหรือเหตุที่พอที่จะดำเนินคดีพวกเขาผมจะไปปิดกั้นอะไรล่ะพวกคุณก็ดำเนินการสิถูกไหมผมไม่ได้มาติดใจเรื่องอะไรพวกนี้เลยไม่ใช่ผมไปปกป้องสีเทาทั้งหมดไอ้ที่ผมออกมาปกป้องช่วยตีความใหม่ผมมาปกป้องนักธุรกิจคนจีนที่เขาทำมาหากินอย่างถูกต้องในประเทศไทยฟังไว้ให้ด้วยและไอ้ผมไปขายชาติแล้วชาตินี้ไม่ผมขายแล้วผมจะไปอยู่ที่ไหนถ้ามีแผ่นดินใหม่ที่ไหนให้ผมก็จะไปถ้าเอาคำนี้มาพูดกับผมแล้วช่วยรู้ด้วยนะผมชีวิตผมนะผมตั้งแต่เริ่มรับราชการตำรวจไปศึกษาติดตามดูด้วยเพียงแต่ผมมันอยู่ในระบบของเขาไม่ได้ผมก็ออกมาถูกไหมไอ้แบบเนี้ยไอ้อย่างเงี้ยให้ผมตัดสินใจผมก็ตามข้อเท็จจริงนะถ้าหากมันไปกระทบการเมืองผมก็ไม่ได้สนใจเพราะอย่างนั้นเขาก็สะกิดผมออกดีกว่าดิวไปเดี๋ยวพวกเขาเดือดร้อนคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าผมขนาดนั้นผมก็บอกไม่เป็นไรผมบายให้ได้เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวผมก็พอใจแล้วทั้ง3กระเป๋านี้เป็นเกี่ยวข้องกับคุณเดวิดกับคุณจีนเกี่ยวหมดก็ผมถึงบอกไงว่าเดี๋ยววันนี้มันไม่ภารกิจผมเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าผบตรนะเดี๋ยวก็จะต้องมีอธิบดีกรมสรรพากรสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดมันมีอีกหลายหน่วยงานที่ผมจะไปหรือกระทั่ง
กระทรวงยุติธรรมไม่ทราบเมื่อกี้ประสานอยู่อ่า ท่านเลขาแล้วก็ยุติธรรมกำลังประชุมอยู่ เนี่ยผมประสานอยู่นะกับคุณธนกิจเลขายุติธรรมว่าเดี๋ยวจะขออนุญาตไปพบท่านรัฐมนตรีใช่ไหมสมศักดิ์เนี่ยท่านจะสะดวกยังไงผมไปทุกที่นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เต็มใจรับผมให้เข้าไปเกี่ยวข้องในสำนวนคดี ก็ยังมีหน่วยงานอื่น ซึ่งสามารถดำเนินการได้ แต่พอเข้าไปปั๊บเดี๋ยวมันจะมีสอนย้อนกลับมาพวกคุณนะเพราะมันมีพวกคุณบางคนมันมีตำหนิมันไปเกี่ยวข้องนี่คือสิ่งที่เขาก็พยายามกีดกันไม่ให้ผมเข้าไปร่วมด้วยผมมันรู้มากไปรู้เห็นรู้จนมันกระทบพวกเขาด้วย